คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งในสายงานของธุรกิจเกี่ยวข้องกับสำนักงานบัญชีเนาะเปลี่ยนทราฟฟิก B2B ให้เป็น lead คุณภาพสูงนะครับคัมภีร์วางกลยุทธ์ของดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งสำนักงานบัญชีในเบื้องต้นละกันเนาะจริงๆแล้วครับธุรกิจเกี่ยวข้องกับสำนักงานบัญชีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจละกันที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงเลยนะค่อนข้างเยอะมากเนาะถ้าเลยทำให้การตลาดของธุรกิจเนี่ยมันมีการแข่งขันที่รุนแรงคุณลองเซิร์ชลองดูทำบัญชีอะไรพวกนี้ดูนะคุณจะเห็นแบบเซิร์ชแอดเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเยอะไม่พอปุ๊บเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวคือพูดง่ายคือมันหมุนเวียนเจ้าไปเรื่อยๆด้วยนะคือมันไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวถูกปะเพราะว่ามันมีสำนักงานบัญชีเนี่ยมันมีหลายขนาดเนาะไม่ว่าจะขนาดใหญ่เป็นเฟิร์มขนาดใหญ่เลยเป็นขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมเนาะที่แบบมีจำนวนคนไม่ได้เยอะมากเลยครับแต่ว่าการทำกลยุทธ์ละกันในการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเพื่อสำนักงานบัญชีอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะบัญชีขนาดกลางขนาดเล็กที่เป็น SME เนี่ยครับการใช้เครื่องมืออะไรพวกนี้ก็จะมีความแตกต่างนิดหน่อยเนาะจากบริษัทขนาดใหญ่ละกันอันนี้ต้องบอกก่อนว่าของทางแบงก์เองเนี่ยดิจิทัลเบรกไทม์เองเนี่ยมีลูกค้าที่เป็นสำนักงานบัญชีอยู่เหมือนกันแล้วก็ทำให้ค่อนข้างครบวงจรเนาะคือทำในเรื่องของดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งให้กับลูกค้าที่เป็นสำนักงานบัญชีนี้ด้วยแล้วก็ทำคอนเทนต์ให้เขาด้วยละกันนะทำคอนเทนต์พวก SEO AEO อะไรพวกเนี้ยให้ไปเซิร์ชเจอละกันในทั้ง AI เนาะแล้วก็ให้ตอบโจทย์พวก Google Search อะไรอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเราเลยเขียนจากประสบการณ์จริงๆละกันเลยตกผลึกเนาะเป็นคอนเทนต์นี้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีหรือทำการตลาดในเบื้องต้นเลยเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองได้ด้วยนะครับเรามาพูดถึงกลยุทธ์แรกเลยของการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งของสำนักงานบัญชีนะครับอันดับแรกคือแบ่งกลุ่มบริการที่เรามีเนี่ยเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ได้ตรงมากที่สุดนะครับต้องบอกก่อนว่าสำนักงานบัญชีเนี่ยเขาเรียกว่ามีลูกค้าที่ต้องมีความต้องการที่หลากหลายละกันเนาะบริการของสำนักงานบัญชีนะต่างก็จะดึงดูดลูกค้าที่มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะครับบริการอย่างแรกๆเลยที่อันแรกเลยที่หลายที่ต้องมีเนาะคือการจดบริษัทการจดบริษัทเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจเลยนะครับไม่ว่าจะธุรกิจเล็กใหญ่ก็คือต้องเริ่มจากการจดบริษัทเป็นจุดเริ่มต้นแรกทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเฮ้ยการจดทะเบียนบริษัทเนี่ยคุณแม่อาจจะบอกว่าคุณอาจจะบอกว่ามันจดเองก็ได้ถูกไหมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันมีความยุ่งยากอยู่จริงก่อนที่มันจะแบบจดบริษัทตอนแรกคิดว่าจะจดเองด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยคิดไปคิดมาแล้วมันใช้เวลาจ้างคนจดเลยง่ายกว่าอย่างเงี้ยเนาะมันมีความซับซ้อนความยุ่งยากในระดับหนึ่งถึงแม้จะจดออนไลน์เองก็ได้เนาะก็มันมีเขาเรียกอะไรหลายสำนักงานบัญชีก็มีบริการนี้เพิ่มขึ้นมานะเพื่อรับจดบริษัทให้เสร็จนะแต่ว่าการจดบริษัทเนี่ยมักจะเป็นบริการที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวก็จริงบางคนบอกว่าพวก value มันจะคุ้มค่าไหมในการทำอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วสำนักงานบัญชีครับมักจะมีบริการอันนี้เป็นบริการแรกแต่ว่ามันจะมีการ up sell หรือ cross sell ต่อด้วยการทำบัญชีต่อเพราะว่าถ้าคุณจดบริษัทแล้วยังไงคุณต้องทำบัญชีต่อถูกปะถ้าคุณเริ่มกิจการเลยยังไงก็ต้องทำบัญชีต่อนะครับอาจจะออกโปรโมชั่นพ่วงก็ได้หรือนำเสนอขายบริการทำบัญชีอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดรายได้อย่างสม่ำเสมอเนาะอันนี้คือเป็นบริการแรกของสำนักงานบัญชีก่อนอันนี้ให้แบ่งกลุ่มก่อนนะคือแบ่งกลุ่มแล้วคือพวกจดทะเบียนบริษัทที่บอกให้แบ่งกลุ่มเพราะว่าเราไปทำโฆษณาหรือยังไงอะไรพวกเนี้ยเราจะแบ่งพวกเซกชันพวกนี้ได้ถูกต้องนะต่อมาคือบริการต่อมาก็คือบริการด้านการทำบัญชีครับกับพวกยื่นภาษีอะไรรายเดือนอะไรนี่ครับอันนี้เป็นบริการหลักเลยนะของสำนักงานบัญชีเลยก็ว่าได้เนื่องจากว่าบริษัททั้งหมดเนี้ยต้องมีการยื่นภาษีเนาะแล้วก็การทำบัญชีรายเดือนอยู่แล้วซึ่งหลายธุรกิจถึงแม้ว่าเพิ่งเริ่มต้นก็จริงเนาะส่วนใหญ่จะยังไม่ได้มีนักบัญชีที่มาประจำบริษัทอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะการมองหาเอาท์ซอร์สเนี่ยของสำนักงานบัญชีมักจะเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าสำนักงานบัญชีเนี่ยมีบริการตอบโจทย์ใช่ไหมมีคนที่มาดูแลตรงนี้ให้อะไรนะครับส่วนมากก็
ขึ้นอยู่กับว่าราคาเลยเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณเอกสารและความซับซ้อนของกิจการเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่ก็ที่แบงค์เห็นก็คือราคาเริ่มต้นหลักพันบาทไม่ได้แพงมากนะครับจนถึงแบบเป็นหลักหมื่นนี่ก็ถือว่าขึ้นอยู่กับเอกสารความซับซ้อนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะคือบริการทางด้านการทำบัญชียื่นภาษีรายเดือนอะไรพวกนี้นะครับบริการต่อมานะครับก็คือการปิดงบการเงินนะครับแล้วก็การตรวจนับสินค้าคงเหลือประจำปีเนาะหรือนับสต็อกนั่นแหละเนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดว่าบริษัทที่ยังต้องดำเนินกิจการอยู่จะต้องส่งงบการเงินใช่ไหมการส่งงบการเงินเนี่ยหรือพวกการจะต้องมีการปิดงบการเงินประจำปีจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเนาะต้องใช้ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต CPA โดยตรงเป็นคนตรวจสอบนะอันนี้จะต่างจากการทำบัญชีนะเพราะว่าการทำบัญชีคือขอให้คนที่จบทำเกี่ยวข้องกับการทำบัญชีเนี่ยได้เนาะแต่ว่าพอเป็นการปิดงบเนี่ยปิดงบการเงินจะต้องใช้ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเท่านั้นนะครับเพื่อปิดงบการเงินนะครับเพื่อรับรองว่าการทำบัญชีนี้ถูกต้องมีความโปร่งใสแล้วก็มักจะเป็นคนละคนกับคนที่ทำบัญชีนะแล้วก็มีพวกการตรวจนับสินค้าคงเหลือประจำปีเนาะการนับสต็อกอะไรพวกนี้ครับธุรกิจที่มีการจำหน่ายสินค้าอะไรพวกนี้ครับก็แน่นอนว่ามันต้องมีสินค้าคงค้างคงเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือหลายคนอาจจะรู้จักในหน้าที่อีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อว่าออดิเตอร์อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าในบางบริษัทนั้นนะคนไม่ได้มีเพียงพอในการทำเนาะอาจจะต้องจ้างเอาท์ซอร์สเข้ามาเหมือนกันของสำนักงานบัญชีก็จะมีบางที่ก็จะมีบริการนับสินค้าคงเหลือประจำปีเหมือนกันเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นสำนักงานบัญชีทั่วไปอะไรเงี้ยการปิดงบการเงินก็มันจะมีด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งลูกค้าที่ใช้บริการปิดงบประจำปีเนี่ยแล้วก็การนับสินค้าคงเหลือประจำปีเรียกว่ามันมีตั้งแต่ไซส์ขนาดเล็กกลางใหญ่เลยเพราะว่าบางทีถ้ายิ่งมีจำนวนสินค้ามากๆนับกันไม่ทันก็มีนะเป็นเรื่องปกติเลยก็อันนี้จะพบเรียกอะไรพบความหลากหลายของลูกค้าได้มากสุดเลยก็เป็นไปได้นะครับต่อมาบริการสุดท้ายที่แบบพบเจอกันบ่อยๆเหมือนกันคือการวางภาษีขั้นสูงเนาะหรือเรียก tax planning นั่นเองนะครับการวางแผนภาษีธุรกิจเนี่ยเรียกว่ามีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะเนาะแต่ถ้าทำได้เนี่ยก็คือจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเนาะสำหรับบริษัทนะครับดังนั้นน่ะสำนักงานบัญชีหรือเฟิร์มเฟิร์มของสำนักงานบัญชีเนี่ยก็สามารถรับงานการวางภาษีได้ก็มักจำเป็นเขาเรียกว่ามีประสบการณ์มานานเหมือนกันเนาะถึงจะรับงานตรงนี้ได้เพราะว่าการวางแผนภาษีขั้นสูงเนี่ยหรือ tax planning เนี่ยก็คือการลดหย่อนภาษีให้ได้ตามถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละแต่ว่าจะมีเขาเรียกอะไรมีความซับซ้อนว่ามันจะลดได้เท่าไหร่ลดยังไงใช้วิธีอะไรบ้างอารมณ์เหมือนคอนซัลท์ประมาณนั้นเนาะเป็นธุรกิจที่เรียกว่าขนาดส่วนใหญ่ที่เจอนะที่อยากใช้บริการคือธุรกิจขนาดกลางและขนาดใหญ่ต้องการเป็นอย่างมากนะแล้วก็อันนี้บอกนิดนึงว่าเป็นบริการที่ได้กำไรสูงนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าพอเป็นบริการที่ได้กำไรสูงคือมันช่วยลดค่าภาษีได้เยอะใช่ไหมเจ้าของกิจการหลายคนก็ยอมจ่ายเนาะได้กำไรสูงแล้วก็ราคาต่อบริการเนี่ยก็จะมักจะสูงไปด้วยนะครับอันนี้คือพอเราแบ่งตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็แบ่งให้ง่ายคือเป็น4หลักด้วยกันก็คือจะมีจดทะเบียนบริษัทบริการทางด้านการทำบัญชีเนาะปิดงบการเงินนับสต็อกด้วยก็จะรวมไปด้วยกันแล้วก็การวางแผนภาษีอันนี้คือพอเราแบ่งนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถนำไปทำโฆษณาแบบแบ่งๆกันได้เพราะว่าเขาเรียกอะไรการทำโฆษณาอะไรพวกนี้มันต้องแยกย่อยออกไปเนาะเราไม่สามารถแบบอยู่ดีทำรวมขยุมรวมกันได้ประมาณนั้นมันทำให้คนแบบว่าเราโฟกัสไปเป็นทีละอย่างอย่างนี้เหมือนกันเมื่อกี้ข้อแรกไปแล้วคือเราแบ่งไปแล้วนะว่าเรามีบริการอะไรบ้างใช่ไหมต่อมาข้อที่2ครับอันนี้เพิ่งเข้าข้อที่2เองนะคือแบ่งสัดส่วนงบประมาณให้กับบริการที่เราบอกไปเมื่อกี้ตามมูลค่าของบริการหรือตามที่เราต้องการก็ได้เมื่อกี้ที่เราแบ่งไปแล้วบริการต่างๆของสำนักงานบัญชีมีอะไรบ้างเนาะคราวนี้ก็จะมาแบ่งตามมูลค่าของการบริการของด้านการบัญชีเนาะเขาเรียกอะไรการทำบัญชีอะไรพวกเนี้ยบริการต่างๆมักจะมีการทำกันต่อเนื่องหลายปีเนาะทำให้เรามีกระแสเงินสดรายได้เข้ามาอย่างเรื่อยๆเนาะเราอาจจะมองเรื่องของพวก LTV lifetime value เนาะก็อันนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษก็คือแบบว่าพูดง่ายคือเป็นมูลค่ารวมต่อ1ลูกค้าที่จะสร้างรายได้ให้กับธุรกิจของเราตลอดเนาะเรื่องของตลอดระยะเวลาที่เขาเป็นลูกค้าของเราหรืออาจจะมองว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณแบงค์ไม่อยากได้แบบว่าlifetime value มันดูแบบว่าประมาณนึงมันนับยากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้มองเรื่องบริการที่ปิดการขายได้ง่ายก่อน
ก็เป็นไปได้เนาะเนื่องจากว่าบริการถ้าเป็นบริการระยะสั้นเพราะว่าบริการที่ปิดการขายง่ายก่อนเพราะว่ามันจะเป็นทำให้เราได้ใช้ทรัพยากรค่อนข้างน้อยไม่ได้ใช้ทรัพยากรเยอะทั้งเรื่องคนทั้งเวลาอะไรเงี้ยการตัดสินใจของลูกค้าก็จะง่ายขึ้นยกตัวอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างเนาะบริการที่ปิดการขายง่ายๆเพื่อหาลูกค้าใหม่อย่างเช่นพวกบริการจดทะเบียนบริษัทเนาะหรือการทำบัญชีรายเดือนจริงๆครับทั้ง2 อย่างเนี่ยเป็นบริการที่ใครๆก็สามารถเข้าสู่ตลาดได้อย่างง่ายดายนะคนที่ทำพวกสำนักงานบัญชีมักจะเล็งบริการ2 อย่างนี้เลยโดยตั้งแต่แรกเลยนะครับทั้งเรื่องของจำนวนผู้ให้บริการเนาะการแข่งขันทางด้านราคามันก็สูงเนาะแต่ว่าก็เขาเรียกว่ามีผู้ที่ต้องการใช้บริการเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ใช้เวลาแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยไม่ค่อยเยอะไม่ได้มากหรอกประมาณนึงเนาะแล้วก็การที่จะแบ่งงบมาที่2 บริการเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการเน้นหาลูกค้าใหม่ต้องการเงินในระยะสั้นถึงระยะกลางไว้ก่อนนะเพราะว่าระยะสั้นก็คือพวกจดทะเบียนเลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะจดครั้งเดียวเนาะแต่ว่าถ้าคุณแอดออนขายเพิ่มได้พวกทำบัญชีรายเดือนอาจจะเป็นระยะกลางก็เป็นไปได้เหมือนกันต่อมาก็คือถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยถ้าต้องการลงเงินที่บริการที่มีมูลค่าสูงเช่นปิดงบการเงินประจำปีหรือการวางแผนภาษีทั้ง2 อย่างเนี่ยครับเป็นบริการที่มูลค่ามันจะมากขึ้นเนาะเพราะว่าปกติแล้วการปิดงบเนี่ยราคามันจะมากกว่าการทำบัญชีรายเดือนอยู่แล้วแต่การปิดงบเนี่ยถ้าเป็นพวกงบเปล่าราคาอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่าถ้าเป็นปิดงบที่มีความซับซ้อนเยอะๆของบริษัทเยอะๆเนี่ยราคาก็จะประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็พวกโดยเฉพาะพวกบริษัทขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยเราจะได้กำไรค่อนข้างเยอะเพราะว่าบริษัทขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยความซับซ้อนของธุรกิจเขาเยอะเนาะการปิดงบประจำปีเนี่ยมันจะไม่ใช่ราคาถูกละมันจะราคาตามเอกสารตามความยุ่งยากอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็เรื่องของการวางแผนภาษี tax planning ที่แบงค์บอกไปนะว่าพวกเนี้ยก็คือถ้าเราช่วยลดภาษีเขาได้เยอะอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่ากำไรสัดส่วนการได้กำไรตรงนี้เราก็เยอะด้วยเนาะแล้วก็เป็นบริการที่มีมูลค่าหนึ่งแต่ว่าพวกเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันจะแลกมากับการที่ใช้ทรัพยากรทางคนและเวลาค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากเนาะรวมไปถึงความสามารถที่มากขึ้นถูกปะเพราะว่าการปิดงบประจำปีเนี่ยใช้นักบัญชีทั่วไปไม่ได้แหละต้องเป็นคนผู้สอบบัญชีได้รับอนุญาตหรือ CPA เนาะส่วนการวางแผนภาษีก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีทักษะในด้านนี้มากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับอย่างที่แบงค์บอกไปว่าทุกสำนักงานบัญชีอาจจะไม่ได้ทำ2 บริการนี้ได้หมดเนาะต้องบอกก่อนทำให้ผู้เล่นในตลาดบริการเหล่านี้อาจจะไม่มากเท่าดังนั้นเนี่ยการแบ่งงบเนี่ยก็ควรปรับเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาตามที่เราอยากได้ว่าลูกค้าแบบไหนเนาะสำหรับสำนักงานบัญชีที่เพิ่งเริ่มต้นนั้นนะยังมีลูกค้าไม่เยอะนักอาจจะเริ่มต้นที่จดทะเบียนบริษัทก่อนแล้วก็ทำบัญชีรายเดือนเอาเงินเนี่ยไปลงกับพวกบริการเหล่านี้คือทำแอดทำโฆษณาเกี่ยวกับพวกนี้ค่อนข้างเยอะเพื่อสะสมลูกค้าใช่ปะเพื่อที่เรามีรายได้ก่อนอย่างมั่นคงเพราะว่าการทำบัญชีเนี่ยมันก็เป็นรายเดือนเนาะก็จะแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างน้อยก็คืออย่างน้อยต้องมีเป็นปีถูกไหมแล้วก็เมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยบริการเราขยายมากขึ้นค่อยขยายฐานกลุ่มลูกค้าเนาะนำรายได้นั้นนะมาต่อยอดกับการตลาดพวกการปิดงบประจำปีแล้วก็การวางแผนภาษีธุรกิจนะหรือว่าถ้าคุณแบบมือโปรละฉันบอกว่าฉันมือโปรเป็นสำนักงานบัญชีที่มีประสบการณ์ยาวนานมากละเราสามารถปรับเปลี่ยนตามงบที่เราอยากได้ลูกค้าเลยว่าเราอยากได้ลูกค้าประเภทไหนเช่นถ้าต้องการเน้นเรื่องของแบบว่าเฮ้ยปิดประจำปีปิดงบประจำปีหรือวางแผนภาษีคุณอัดเงินตรงนี้ไปได้เลยเกิน 50% 60%อันนี้แล้วแต่เรายกตัวเลขขึ้นมาอะไรเงี้ยสามารถเพิ่มสัดส่วนงบได้นะซึ่งจริงๆแล้วการปรับงบตามช่วงเวลาเนี่ยก็จะมีผลด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราขออนุญาตเดี๋ยวยกเป็นหัวข้อต่อๆไปนะครับย่อหน้าถัดไปเนาะต่อมาข้อที่3ละกลยุทธ์การทำกระต่าย Digital Marketing ด้วยการใช้ Inbound Marketing เนาะปั้นคอนเทนต์ระยะยาวด้วยคอนเทนต์ SEO แล้วก็ AEO เนาะเป็น asset ของเราแล้วกันสำหรับคุณเคยเจอไหมล่ะคือเราคิดว่าคนที่เป็นนักบัญชีนะทำเฟิร์มอะไรพวกนี้มานะมักจะเจอคำถามที่เกี่ยวข้องกับบัญชีประมาณหนึ่งเป็นเรื่องที่เจ้าของกิจการอย่างเราอย่างแบงก์เองเนี่ยก็เคยถามคนที่ทำบัญชีเหมือนกันว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นยังไงตัวเลขนี้มาจากไหนเราต้องหักกี่เปอร์เซ็นต์มันมีหลายอย่างที่เราอยากรู้ใช่ไหมมันมีคำถามเหล่านี้อยู่ในหัวอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราเอาคำถามที่เราเคยได้รับจากลูกค้าเหล่านั้นอะมาสร้างเป็นคอนเทนต์ดีไหมในเว็บไซต์ของเราเองในบล็อกอะไรพวกเนี้ยเพื่อให้ตอบโจทย์การค้นหาทาง SEO เนาะ
แล้วก็ AEO หรือ AIO View Optimization นี่แหละเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ต่างๆในด้านของบัญชีภาษีธุรกิจอะไรพวกเนี้ยเนาะจริงๆแล้วทั้ง SEO AEO เนี่ยมันใช้หลักการเดียวกันเลยครับก็คือการทำคอนเทนต์ออกมาให้ดีแล้วก็มีคุณภาพเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนเทนต์ที่เป็นในรูปแบบ EEAT ก็คือเน้นเรื่องของประสบการณ์ความเชี่ยวชาญเนาะการได้รับความยอมรับแล้วก็ความน่าเชื่อถือเนี่ยค่อนข้างดีนะครับให้ความรู้ไม่พออาจจะยกเคสสตั๊ดดี้จริงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนี่ยพวกเนี้ย AI เนี่ยชอบมาก SEO ก็ชอบมากรักมากโชว์กันหน้าแรกโชว์ใน AI เนี่ยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์ของผู้อ่านเป็นหลักเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเว็บไซต์โหลดเร็วเนาะตัวหนังสืออ่านง่ายเห็นชัดเจนอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ให้ความรู้อย่างที่บอกไปเป็นให้ความรู้มีถ่ายทอดประสบการณ์ผสมรวมเข้าไปด้วยทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็นส่วนประกอบการทำให้ SEO และ AEO เนี่ยออกมาดีนะครับจริงๆแล้วการสร้างคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยพวก inbound marketing สร้างคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็คือจะต้องมีคอนเทนต์พิลล่าก่อนคอนเทนต์พิลล่าก็คือมันเป็นเสาหลักเสาหลักของคอนเทนต์ว่าเราเสาหลักเนี้ยเป็นคอนเทนต์ที่เราจะดำเนินไปยังไงถ้าเราเป็นสำนักงานบัญชีเราจะเน้นเรื่องอะไรเนาะการทำคอนเทนต์ SEO AEO พวกเนี้ยครับเน้นเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านทำบัญชีไหมการวางแผนภาษีธุรกิจอันนี้เรายกตัวอย่างเนาะก็คือคุณเอาไปแอพพลายใช้ได้เหมือนกันหรือการเริ่มต้นธุรกิจทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนะว่าเราจะวางพิลล่าเป็นแบบไหนเพราะว่าเราวางพิลล่าแบบไหนลูกค้าที่อยากได้บริการแบบไหนก็จะเข้ามาเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณก็แบ่งตามบริการก็ได้แบบง่ายๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ที่เราคุยเรื่องของการแบ่งบริการผมเนี่ยมันจะเริ่มมาเรื่องของบัดเจ็ตแหละอย่างที่เราบอกไปเนาะแล้วไม่ได้แค่มาบัดเจ็ตปุ๊บมันจะมาเรื่องของคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งด้วยอินบาวด์มาร์เก็ตติ้งคอนเทนต์ SEO AEO พวกนี้มันก็จะมาพร้อมๆกันนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์พิลล่าไปแล้วต่อมาเรื่องของการวัดผลคอนเทนต์ SEO แล้วก็ AEO เนี่ยจริงๆมันก็วัดผลได้เหมือนกันว่าคอนเทนต์ที่เราทำออกมาดีแค่ไหนเนาะมีคนคลิกเท่าไหร่อันดับเป็นอย่างไรอะไรพวกเนี้ยครับโชว์ไปแล้วเท่าไหร่ไม่แค่ว่าโชว์เนาะมีคนคลิกแล้วก็ได้ conversion เนี่ยหรือว่าคนติดต่อกลับจากคอนเทนต์ในเว็บไซต์ของเรามีมาเยอะหรือเปล่าอะไรพวกนี้อันนี้แอบขายของนิดนึงแล้วกันว่าทางแบงก์เองDigital Break Time ก็ให้บริการทางด้านการทำคอนเทนต์บล็อก SEO ในเรื่องของให้ตอบโจทย์เรื่องของการค้นหาโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นค้นหาทางใน Google Search AIO View หรือในทางพวกใน AI อะไรพวกนี้เนาะเพื่อให้เว็บไซต์สำนักงานบัญชีเติบโตได้อย่างมีคุณภาพเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราเขียนเรื่องของพวกทำบัญชีอะไรเงี้ยได้เลยภาษีธุรกิจประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ฝากไว้ก่อนละกันถ้าใครอยากติดต่อก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ0613245949เริ่มมีบอกตัวเลขแล้ว บอกเบอร์โทรแล้วฮะตรงนี้เหมือนกันเพื่อตอบโจทย์ละกันการค้นหาจากเจ้าของธุรกิจต่างๆที่แบบว่าเฮ้ยเรามีคำถามเกี่ยวกับบัญชีประมาณนั้นต่อมาข้อ4นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์ SEO AEO ไปแล้วพวก inbound marketing เนาะต่อมาข้อ4เนี่ยก็คือเรื่องของ paid ads เนาะโฆษณาที่เราจ่ายเงินแบบ direct โดยตรงๆเนี่ยต้องเน้นเรื่องของให้ได้ lead เป็นหลักนะครับ lead ก็คือให้ได้คนติดต่อนั่นแหละการทำโฆษณาที่เป็น paid ad เนี่ยก็คือให้จ่ายเงินเนี่ยทางแบงก์เองเนี่ยก็คือจะแนะนำในเรื่องของการให้ได้ lead คุณภาพเน้นคนติดต่อเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็นพวกอันนี้ยกตัวอย่างแบบง่ายๆแล้วกันก็คือGoogle Ads Search อันนี้เราก็ค่อนข้างแบบอยากให้ทำเป็นตัวเลือกแรกๆเนาะเน้นดักจับความต้องการของลูกค้าที่เป็น High Intent เนาะคืออยู่ดีๆคนเราจะเขาเรียกอะไรจะเปิดบริษัทมันไม่ได้แบบเดินไปปูแล้วคิดแล้วอยากเปิดฉันอยากเปิดบริษัทวันนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งแบบว่าเฮ้ยทำบัญชีมันต้องมีอะไรมันต้องทำอะไรยังไงบ้างหรือแม้กระทั่งแบบตัวเลขเงินมาจากไหนหรืออะไรยังไงพวกเนี้ยคือลูกค้าเนี่ยหรือคนที่เป็นจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องการค้นหาบริการที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการทำบัญชีอยู่แล้วมักจะเป็นลูกค้าที่ต้องการอยากจะใช้บริการการทำบัญชีอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งอยากจะจัดตั้งบริษัทขึ้นมาจดบริษัทขึ้นมาเนี่ยคือเขากำลังตามหาอยู่เพียงแต่ว่าหาแบบไหนก็คือหาสำนักงานบัญชีที่เหมาะสมที่ตอบโจทย์กับบริษัทของตัวเองอะไรพวกนี้ครับดังนั้นกลุ่มลูกค้าที่มาจาก Google Ads Search เนี่ยมักจะมีคุณภาพค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเขามี intent เขามีความต้องการอย่างแรงกล้าไม่งั้นไม่เซิร์ชหลอกถูกปะแบบว่ามีอะไรอยู่ในหัวอยู่แหละแต่การแข่งขันของ Google Search Ad เนี่ยบอกเลยว่ามากต่างไปด้วยสำหรับสำนักงานบัญชีแล้วคุณอย่างที่บอกคุณลองเซิร์ชดูคำว่าทำบัญชีเนี่ยพูดขึ้นมาแต่ละเจ้าเนี่ยเวียนหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเนาะแล้วก็ขึ้นแบบ
จัดแน่นอะแน่นเต็มอะแบบลำดับแบบเยอะอะใช้คำนี้แล้วกันก็ใช้คำว่าเป็นเจอสำนักงานบัญชีที่ทำ Google Ads Search เนี่ยอยู่มากนะครับดังนั้นเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องกับบริการของเราก่อนอย่างที่บอกไปพอมันเราแบ่งเรื่องของบริการเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมาแบ่งเรื่องของคีย์เวิร์ดได้อีกใช่ไหมจัดเป็นกลุ่มเป็นเซตเป็นแคมเปญที่เราต้องการเนาะเรื่องของโลเคชันเน้นในจังหวัดใกล้เคียงก่อนไหมจังหวัดใกล้ๆเราอะไรเงี้ยในกรุงเทพปริมณฑลถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลคุณอยู่จังหวัดไหนก็เลือกเอาจังหวัดนั้นก่อนไหมอะไรเงี้ยรัศมีที่ไม่ไกลจากเรามากนักนะครับเพราะว่าสำหรับการทำโฆษณาเราเข้าใจว่าทุกคนมีงบประมาณที่จำกัดโดยเฉพาะไซส์เล็กกับขนาดกลางเนี่ยดังนั้นเนี่ยค่อยปรับหรือขยายพื้นที่การบริการของเรามากขึ้นถ้าได้ลูกค้าไกลขึ้นก็คือเดี๋ยวนี้การทำบัญชีคือมันทำออนไลน์ได้ก็จริงใช่ไหมมันขยายแบบไปได้ก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วปุ๊บเนี่ยคุณค่อยขยายรัศมีปักหมุดค่อนข้างให้ไกลขึ้นกว้างขึ้นกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ Google Search Ad ไปแล้วต่อมาเรื่องของ Meta Ads กันบ้างนะครับในส่วนของ Message แล้วก็ Lead ของ Lead Generation เนาะทั้งสองส่วนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันเลยคือให้ได้ลูกค้าที่เป็น Lead เราคนติดต่อนั่นแหละจุดเด่นของ Meta เนี่ย Meta Ad เนี่ยครับเรามีโอกาสสูงเนาะที่ได้ลูกค้าค่อนข้างหลากหลายใช่ว่ามันจะเพราะว่ามันมุ่งไปหาคนอื่นก่อนเป็นแอดที่พุ่งไปหาคนอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของความสนใจหรือ behavior พฤติกรรมของคนเป็นหลักเนาะเข้าถึงลูกค้าที่อาจจะยังไม่มีความต้องการมากนักแต่อาจเป็นลูกค้าของเราในอนาคตได้มันจะกลับกันกับ Google Search นั้นอันนั้นคือเขาหา intent เขาอยากได้แล้วใช่ปะแต่ข้อเสียของ Google Search หลายคนก็น่าจะรู้คือมันไม่ได้โชว์บ่อยมันโชว์แบบจำกัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือคนคลิกราคา CPC มันก็สูงประมาณหนึ่งเนาะแต่หา intent แต่ว่า Meta Ad เนี่ย CPC มันถูกแล้วก็เข้าหาคนได้เยอะกว่าก็จริงแต่ว่าลีดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบว่าโหจะทำตอนนั้นเดี๋ยวนานอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นโคลีดนิดนึงแต่ว่ามันก็ในอนาคตสามารถเป็นลูกค้าเราได้ไหมเป็นได้เหมือนกันนะครับเป็นโฆษณาแบบแอคทีฟที่มุ่งหน้าส่งไปหาคนอื่นก่อนเลยนะครับแล้วก็จะได้คนที่สนใจบริการของเราได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะว่าเขาต้องส่งข้อมูลกลับมาใช่ปะแชทก็มาก่อนบริการเรามีอะไรบ้างเฟิร์มเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไง lead generation คือคุณก็ต้องกรอกข้อมูลระดับหนึ่งแล้วก็มีข้อมูลคัดกรองได้แต่อย่างที่บอกไปว่าพวกนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันของ Meta Ad เราอาจจะพบ lead ที่ว่า lead ที่มีคุณภาพน้อยเป็น cold lead อย่างที่บอกไปมันมากกว่าของเขาเรียกไม่เหมือนกับ Google Search Google Ad Search เนาะที่มีการคัดกรองก็สอบถามให้เป็นระบบอย่างน้อยคือเราคิดว่าการทำ Meta Ad ในส่วนของ Message กับ Lead Generation เนี่ยต้องมีคำถามระดับหนึ่งว่าลูกค้าอยากทำบริการอะไรพร้อมหรือยังมีบริษัทยังอะไรอย่างเงี้ยคือมีงบประมาณเท่าไหร่หรือว่าขนาดเอกสารอะไรเป็นยังไงเงี้ยเพื่อให้เราได้ lead คุณภาพมากขึ้นละกันตรงนี้นะต่อมาข้อที่5นะครับอย่าลืม local SEO ก็สำคัญนะดักจับลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงใกล้เคียงกับสำนักงานบัญชีของเรานะครับบริการที่บริเวณที่ไม่ไกลจากสำนักงานนะครับเจ้าของธุรกิจหลายคนตัดสินใจนะอันนี้เราสำหรับหลายคนเหมือนกันเนาะตัดสินใจจ้างงานสำนักงานบัญชีที่อยู่ใกล้ๆด้วยเพราะว่าเผื่อการปรึกษาและการสอบถามหรือแม้กระทั่งไปพูดคุยมีตติ้งเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายดายนะถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะออนไลน์ก็จริงอย่างที่เราบอกเนาะเดินทางง่ายด้วยดังนั้นการทำ local SEO เนี่ยก็สำคัญมากนะครับlocal SEO ก็คือพวกใน Google Business Profile เนี่ย GBP Google Business Profile เนี่ยที่ปักหมุดเนี่ย Google Map นั่นแหละถ้าพูดกันเร็วๆก็คือ Google Map ที่เราปักหมุดเนี่ยมันถูกต้องแม่นยำมากแค่ไหนรวมถึงการเพิ่มคีย์เวิร์ดในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเช่นรับทำบัญชีลาดพร้าวอะไรเงี้ยคือสมมติว่าเป็นชื่อบริษัทใช่ปะชื่อบริษัท ABC รับทำบัญชีลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ยจดบริษัทลาดพร้าวอะไรก็ว่ากันไปใส่เข้าไปในบริการนิดนึงละกันในบริการบางคนก็อาจจะบอกว่าแบงค์ใส่เข้าไปแบบในชื่อในหัวเลยได้ไหมก็ได้นะก็ไม่ติดหรอกก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ของเราจะเอาชื่อเขาเรียกอะไรชื่อบริษัทขึ้นก่อนแล้วอาจจะมีต่อพ่วงด้วยนิดนึงที่เหลือก็คือไปใส่ในบริการพวก SEO พวกโทษทีครับเป็น local SEO ก็คือข้างในมันจะมีให้ใส่บริการอะไรบ้างใส่ลงไปเนาะแล้วก็ยังไม่พอเนาะก็พวกเขาเรียกอะไรการเราใส่ข้อมูลครบเลยยังไม่พออาจจะได้รับรีวิวมากขึ้นไหมทำให้หมุดของเราเนี่ย Google Map เนี่ยโผล่มาเป็นอันดับต้นๆเนาะซึ่งรีวิวเนี่ยก็จะมีหลายอย่างแล้วกันGoogle เนี่ยก็คือโดยปกติแล้วถ้าคุณแบงค์บอกว่ามันไม่ใช่ซื้อของธรรมดาทั่วไปใช่ไหมอยู่ดีจะมีคนมารีวิวอะไรอย่างนี้ถูกปะจริงๆเราก็พูดได้นะครับเราก็พูดแบบลูกค้าที่ใช้บริการเราจริงรบกวนแบบช่วยให้ดาวเราหน่อยนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าลูกค้า
ที่แฮปปี้กับเราอ่ะก็ยินดีรีวิวให้นะมันเป็นเรื่องแบบเข้าใจได้อย่างเงี้ยเราเข้าใจเนาะเป็นเรื่องการทำโฆษณาเหมือนกันนะครับมันผสมผสานแล้วกันใช้คำว่าผสมผสานประมาณนึงแล้วก็อย่าลืมนะถ้าใครทำ Google Ads ที่ Search ไปแล้วเนี่ยอย่าลืมเอาหมุดเนี่ยGoogle Business Profile หรือหมุดของ Google Map เนี่ยใส่เข้าไปเป็น extension นะเป็น asset ได้ให้ปักหมุดเพราะว่าคนมาปุ๊บทำ Google Ads แล้วมันปักหมุดดึงหมุดเข้ามาเลยก็จะโชว์ว่าเฮ้ยโลเคชันเราอยู่ตรงนี้เรามีสำนักงานอยู่จริงนะมันก็ผสมผสานกันใช้ไปด้วยกันเนาะเมื่อกี้ที่เราค้างไว้นิดนึงก็คือเรื่องของข้อ6แหละก็คือปรับกลยุทธ์ตามฤดูกาลของภาษีเนาะแล้วก็การปิดงบประจำปีใครที่ทำงานด้านบัญชีหรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะรู้ว่าในช่วงที่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคมของทุกปีเนี่ยเป็นช่วงที่นักบัญชีเนี่ยค่อนข้างยุ่งมากยุ่งจริงเพราะว่าเป็นช่วงที่ปิดงบประจำปีของหลายบริษัทนะเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าอันนี้มันไม่กล้าให้ข้อมูลนะคือการปิดงบมันมีรอบของมันเนาะแต่โดยปกติหลายบริษัทคือเขาก็สิ้นงบปีสมมติปี68นะคือสิ้นงบปีช่วงมกราคมถึงพฤษภาคมของปี69เนี่ยเขาต้องไปปิดของปี68ที่นั่นมันช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหัวฟูของนักบัญชีเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยยุ่งเป็นพิเศษเลยเนาะแล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่าเป็นช่วงที่ลูกค้าตามหาผู้สอบใช่ไหมผู้สอบ CPA หาบริการที่เกี่ยวข้องกับปิดงบประจำปีก็จะเยอะมากในช่วงแบบไตรมาสแรกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าช่วงเดือน4เดือน5อาจจะไม่ทันละถูกปะคือเขาอาจจะต้องตามหาเฮ้ยเราต้องปิดงบด้วยนี่นาแล้วฉันจะหาจากไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเป็นช่วงต้นปีในไตรมาสแรกก็คือจะเป็นโอกาสทองเนาะก็คือสำนักงานบัญชีเพิ่มงบการทำโฆษณาทางด้านการปิดงบประจำปีให้ได้ลูกค้าเหล่านี้มากขึ้นก็เป็นไปได้อันนี้เราก็พูดแบบในเชิงนี้เนาะก็เป็นทางสถิติที่ค่อนข้างแบบนะประมาณหนึ่งแล้วก็ถ้าบริการอื่นมันอาจจะมีไซเคิลของอื่นที่เขาเรียกของสำนักงานบัญชีบริการพวกเนี้ยคุณก็ไปลองดูคุณหมายความว่าคุณอาจจะต้องอัดงบเกี่ยวข้องกับบริการที่เกี่ยวข้องกับการปิดงบประจำปีเพิ่มมากขึ้นในช่วงไตรมาสแรกของปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ถูกปะตรงนี้คือเรามาสรุปแล้วเนาะคัมภีร์วางกลยุทธ์ดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งสำหรับสำนักงานบัญชีเนี่ยว่าเริ่มยังไงก็คือจริงๆอย่างที่แบงค์กล่าวไปทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างเนาะรีแคปให้ฟังนะอันดับแรกคือแบ่งกลุ่มบริการที่เรามีก่อนเพื่อเราเจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงไปตรงมาที่สุดพอเราแบ่งกลุ่มบริการปุ๊บเนี่ยต่อมาจะเรื่องของแบ่งงบและว่าให้บริการไหนเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยตามมูลค่าของบริการหรือตามที่เราอยากได้ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยพูดง่ายคือเราให้งบกับบริการไหนเราก็จะได้ลูกค้าตรงนั้นมากขึ้นนะต่อมาก็คือการใช้inbound marketing เนาะทำคอนเทนต์ปั้นคอนเทนต์ระยะยาวด้วยคอนเทนต์ SEO AO ให้ติดใน Google Search หรือติดใน AI Overview หรือติดใน AI พวกเนี้ยเอาของเราไปโชว์เอาของเราดึงขึ้นไปให้ได้คลิกมากขึ้นเป็นzero click ก็ได้เนาะก็ต้องโชว์ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับต่อมาเรื่องของเพจเนาะคือการจ่ายเงินเพจ Ads เนี่ยให้ได้ลีดเป็นหลักในส่วนของ Google Ads Search ดักจับลูกค้าที่เป็น high intent เลยต้องการเลยอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น Meta Ad ในส่วนของ Message กับ Lead Generation เนาะแล้วก็ต่อมาอีก Local SEO ก็สำคัญเนาะใช้ Google Map ให้เป็นประโยชน์นะดักจับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆเนาะที่พื้นที่ที่ไม่ไกลสำนักงานนะครับแล้วก็มีข้อสุดท้ายก็คือการปรับกลยุทธ์ตามฤดูกาลของภาษีนะครับการปิดงบประจำปีอะไรพวกนี้ก็สามารถปรับเงินเนี่ยเอาเงินไปโยกไปโปะในช่วงที่ลูกค้ามี high demand ได้มีความต้องการสูงอะไรพวกนี้ครับจริงๆแล้วการทำการตลาดของ Digital Marketing สำนักงานบัญชีนะมันไม่ใช่เพียงแค่บอกว่าเฮ้ยฉันถูกกว่าฉันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะสำเร็จถูกปะมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะในความเป็นจริงแล้วมันมีรายละเอียดที่ต้องทำมากกว่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของบริการของสำนักงานบัญชีก่อนนะการลงงบประมาณกับการตลาดบริการที่เราให้ความสำคัญนะว่าเราจะลงงบกับบริการอะไรเข้าใจในเรื่องของการใช้งานเพจแอดนะครับการทำโฆษณาที่จ่ายเงินอะไรพวกเนี้ยในช่องทางที่ลูกค้าไปเจอเราที่ไหนบ้างยังคอยต้องทำคอนเทนต์อยู่ SEO EO ให้ได้ Organic Traffic มากขึ้นเนาะแล้วก็ติดในพวกAI Overview หรือใน AI Search อะไรพวกนี้เยอะเหมือนกัน Local SEO ก็อย่าลืมนะก็ต้องทำอย่างที่เราบอกไปเนี่ยพวกนี้เป็นปัจจัยร่วมทั้งหมดเลยที่ทำให้ Digital Marketing ของสำนักงานบัญชีเนี่ยออกมาดีกว่าที่เคยถ้าเราแบบทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้ประกอบร่างกันขนาดนี้นะครับ
มาสุดท้ายขายของอีกแล้วถ้าสำนักงานบัญชีไหนรายใดเนี่ยอยากให้ทางแบงก์ดิจิทัลเบรกไทม์ช่วยทำโฆษณาให้ได้คือเราก็มีประสบการณ์ในการทำโฆษณาให้กับสำนักงานบัญชีอยู่แล้วคอนเทนต์ก็ทำอะไรพวกเนี้ยครับเพื่อให้ได้ lead แล้วก็ทำคอนเทนต์ SEO AEO นะให้ได้ organic traffic อะไรพวกเนี้ยครับไปปรากฏใน AIO View อะไรพวกเนี้ยหรือว่า search ad meta ad อะไรพวกเนี้ยก็ทำเว็บอะไรพวกนี้ด้วยเนาะก็ติดต่อเราได้เลยนะครับ061เบอร์โทรนะ324 5949นะดื่มเบอร์โทรหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้digital break time เนาะโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับ Digital Break Time Podcast ครับสวัสดีครับ